ซูเคอร์นักศึกษาสาวโบราณคดีนางเอกของเรื่องนี้ขณะที่กำลังเข้าไปสำรวจถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญระหว่างนั้นเธอก็ได้หยิบหยกตาประทับแม่ทัพอันหนึ่งขึ้นมาเพื่อทำความสะอาดก่อนจะเกิดแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นมาจากนั้นเธอก็สลบไปส่วนเขาแม่ทัพหนุ่มมากความสามารถนามว่าต้อยอีพระเอกของเรื่องนี้เมื่อ16ปีก่อนพ่อของเขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรสังหารหญิงสาวบริสุทธิ์หลายรายจึงถูกจับและหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเขาจึงพยายามสร้างผลงานเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีเกียรติยศของวงตระกูลกลับมารวมทั้งต้องการล้างมลทินให้พ่อคืนความบริสุทธิ์ทวงความยุติธรรมคืนมาให้ได้ด้วยจึงตามสืบเบาะแสเรื่องคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอยู่ตลอดจนกระทั่งในวันนี้ก็พบเหยื่อรายล่าสุดอีกคนซึ่งเธอนั้นชื่อว่าสู้หวันเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของเสนาบดีฝ่ายพิธีการที่สำคัญคดีนี้ยังมีปริศนาที่ชวนน่าสงสัยมากนั่นก็คือเหยื่อทุกรายล้วนหน้าตาเหมือนกันหมดและเพื่อไม่ให้เบาะแสที่จะหาตัวคนร้ายตัวจริงเจอได้หลุดมือไปตอยอีจึงรีบเดินทางเพื่อไปตรวจสอบดูศพทันทีตามคำรายงานของหานชิงรองแม่ทัพของเขาแม่ทัพตอยอีหรือพระเอกได้เดินทางไปขวางขบวนแห่ศพของคุณหนูซูวันเอาไว้ก่อนที่จะถูกนำไปฝังพร้อมขอให้ใต้เท้าซูพ่อของเหยื่อสาวผู้เคราะห์ร้ายรายล่าสุดเปิดโลงศพให้เขาดูเพื่อจะได้ทำการตรวจสอบแต่พ่อของเธอปฏิเสธหากทำเช่นนั้นก็เท่ากับดูหมิ่นเหยียดหยามเกียรติของสตรีที่ล่วงลับไปแล้วพระเอกจึงใช้ตาคำสั่งแม่ทัพเพื่อนำออกมาสั่งการซึ่งเป็นตาหยกที่ฮ่องเต้ทรงพระราชทานให้และหากมันแตกออกก็เหมือนเห็นราชองค์การจากนั้นก็คว้างมันลงกับพื้นจนแตกกระจายทำให้ใต้เท้าซูและครอบครัวต้องน้อมรับราชองค์การอย่างเลี่ยงไม่ได้และเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่สตรีผู้ล่วงลับเขาจึงสู่ขอนางมาเป็นภรรยาและจะจัดพิธีศพให้อย่างสมเกียรติในนามฮูหยินของแม่ทัพจากนั้นก็กล่าวขอขมาต่อผู้ล่วงลับก่อนจะเดินเข้าไปเปิดโลงศพออกแต่เมื่อเปิดฝาโลงออกกับมีผู้หญิงหน้าตาน่ารักแต่งตัวประหลาดโผล่ออกมาจากข้างในนั้นทำให้ผู้คนต่างแตกตื่นตกใจกันทั่วหน้าที่จู่ๆคนที่ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือซูเคอร์นักศึกษาสาวโบราณคดีที่จู่ๆก็ทะลุมิติย้อนเวลากลับมาในยุคโบราณทำให้เมื่อเธอเห็นผู้คนมากมายรายล้อมอยู่รอบตัวทั้งยังแต่งชุดโบราณอีกจึงนึกว่าตัวเองนั้นอยู่ในกองถ่ายจึงกล่าวขอโทษทุกคนที่เข้ามาขัดจังหวะโดยไม่ได้รับเชิญพร้อมขอตัวออกไปพระเอกที่ยืนมองเธอตาไม่กระพริบจึงถามว่าสรุปแล้วเธอคือคนหรือผีกันแน่เธอจึงถามเขากลับไปว่าเธอต้องต่อบทกับเขาว่าอะไรอย่างนั้นหรือก่อนจะบอกว่าเธอแค่เข้ามาที่นี่ด้วยความบังเอิญเท่านั้นก่อนจะนึกทบทวนเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ตนนั้นกำลังสำรวจซากโบราณวัตถุอยู่ก่อนจะนึกเอะใจขึ้นมาว่าเธอคงไม่ได้ทะลุมิติมาแล้วหรอกนะจึงถามพระเอกกลับไปว่าตอนนี้มันปีอะไรพร้อมกับหยิกแขนตัวเองไปด้วยจากนั้นพระเอกก็ประกาศกับใต้เท้าสูว่าในเมื่อบุตรสาวของเขาฟื้นขึ้นมาแล้วก็ให้เปลี่ยนงานศพเป็นงานมงคลเถอะและแบกนางเอกอุ้มกลับไปด้วยเมื่อกลับไปถึงบ้านนางเอกก็พยายามจะหนีไปแต่ถูกพระเอกขวางเอาไว้จากนั้นเขาก็จับหน้าเธอเอาไว้และบีบให้อ้าปากเพื่อสำรวจว่าเธอถูกพิษอะไรไหมแต่ทุกอย่างกลับปกติจึงเรียกให้สาวใช้มาพาเธอไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่เมื่อเธออาบน้ำเสร็จแล้วก็มีโจรชุดดำคนหนึ่งบุกเข้ามาหมายจะเอาชีวิตของเธอให้ได้แต่โชคดีที่พระเอกมาช่วยเอาไว้ได้ทันจึงสั่งเพิ่มกำลังคนคุ้มกันเธออย่างแน่นหนาเพราะคิดว่าคนร้ายคงไม่ปล่อยให้เธอลอยนวลหลุดมือไปได้ง่ายๆแน่เช้าวันต่อมาพระเอกจึงเข้าไปหาเธอที่ห้องเพื่อทำข้อตกลงร่วมกันนางเอกจึงบอกว่าเธอไม่ใช่ซูวันของพวกเขาจึงบอกกับเธอว่าเธอเป็นใครไม่สำคัญกับเขาเลยขอเพียงแค่ต่อจากนี้ไปเธอรับบทเป็นนางก็พอเพราะพวกเธอนั้นหน้าเหมือนกันอย่างกับฝาแฝดและที่สำคัญมีคนจ้องจะเอาชีวิตเธออยู่ด้วยหากอยู่กับเขาก็จะคุ้มครองเธอสุดความสามารถนางเอกได้ฟังนั้นจึงรู้สึกหวั่นใจจึงตอบตกลงกับเขาไปหลังจากนั้นเธอก็ไปเปลี่ยนชุดแต่งกายตามสไตล์คุณหนูสูงศักดิ์ในยุคโบราณเพื่อให้กลมกลืนกับคนที่นี่ทำให้พระเอกเมื่อได้เห็นเธอแต่งตัวจัดเต็มก็ตกตะลึงในความสวยอ่อนหวานของเธอทันทีจากนั้นทั้งสองคนก็ออกไปทำภารกิจตามสืบเบาะแสคดีการฆาตกรรมด้วยกันที่บ้านหัวหน้ากรมอาญารวมทั้งนำสุรามงคลไปฝากเขาด้วยก่อนเขาจะเข้าไปหาดูเอกสารต่างๆที่บันทึกเกี่ยวกับการเสียชีวิตที่ผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายนางเอกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้นางเอกรู้สึกเบื่อที่ต้องอยู่แต่ในห้องกับกองเอกสารหนาๆเธอจึงขอออกไปเดินเล่นข้างนอกและได้เจอกับสวีหมิงเลขาของหัวหน้ากรมกำลังเคลียร์เอกสารเก่าๆอยู่ข้างนอกจึงเข้าไปทักเขาจึงถามกับเธอว่าพระเอกกำลังหาเอกสารเกี่ยวกับคดีเมื่อ16ปีก่อนอยู่อย่างนั้นหรือเธอจึงตอบว่าใช่พร้อมขอให้เขาเล่ารายละเอียดให้เธอฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นสวีหมิงจึงบอกว่าเมื่อ16ปีก่อนพ่อของพระเอกถูกจับได้ว่าลักพาตัวหญิงสาวบริสุทธิ์ที่หน้าตาคล้ายกันหลายคนไป
และลงมือปลิดชีพอย่างโหดเหี้ยมจึงถูกคนกลด่าว่าวิปริตเมื่อเรื่องแดงขึ้นมาเขาก็หลบหนีและหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยตอนแรกฮ่องเต้ก็จะลงโทษทั้งตระกูลแต่พระเอกได้ขอทำความดีไถ่โทษเพื่อช่วยชีวิตคนในตระกูลเอาไว้จึงมุ่งสู่สนามรบสร้างผลงานมากมายทำให้ฮ่องเต้ประทับใจมากจึงปูนบำเหน็จให้มากมายรวมทั้งมอบตาหยงให้เขาด้วยถึง3 ชิ้นแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยสงบใจได้เพราะไม่เชื่อว่าพ่อของตนจะทำพฤติกรรมแบบนั้นจึงพยายามตามสืบหาเบาะแสของเรื่องนี้ตลอดเพื่อคืนความบริสุทธิ์ให้พ่อนางเอกจึงพึมพำออกมาว่าตราแม่ทัพเหมือนจะคุ้นหูอยู่เหมือนกันสวีหมิงจึงบอกว่าชิ้นแรกพระเอกใช้ขอเธอแต่งงานไปแล้วส่วนอีกชิ้นสามารถใช้ขออภัยโทษให้กับตระกูลได้และชิ้นสุดท้ายถูกเก็บไว้ในจวนแม่ทัพทำให้นางเอกนึกถึงตอนที่เธอกำลังทำความสะอาดตาแม่ทัพในสุสานโบราณคดีจากนั้นก็มาโผล่ในยุคอดีตจึงคิดว่าเรื่องทุกอย่างต้องเกี่ยวข้องกันแน่ระหว่างนั้นเธอก็ช่วยสวีมิงจัดเรียงเอกสารไปด้วยแต่เธอยื่นตากมันไม่ถึงเขาจึงเข้าไปช่วยทำให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกันโดยบังเอิญพระเอกออกมาเห็นพอดีจึงรู้สึกไม่พอใจจึงให้เธอหอบเอกสารกองใหญ่กลับบ้านไปด้วยเธอจึงบ่นเขาไปตลอดทางที่ใช้งานเธออย่างหนักเขาจึงหันไปบอกกับเธอว่าเธอเป็นใครอยู่ในฐานะอะไรควรพึงระลึกเอาไว้ด้วยก่อนจะเดินจากไปทำให้เธอยิ่งงงว่าเขาโกรธอะไรกันดึกวันต่อมานางเอกพยายามตามหาตาแม่ทัพอีกอันที่พระเอกเก็บเอาไว้ที่จวนแต่ก็ไม่เจอทำให้หานชิงผ่านมาเจอเธอที่ยืนอยู่ด้านนอกพอดีจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบายพระเอกจะตำหนิเขาเอาได้จึงขอให้เธอกลับไปพักผ่อนที่ห้องโดยไม่รู้ว่ามีคนร้ายดักซุ่มเล่นงานอยู่หานชิงจึงใช้ตัวเองบังกระสุนปืนให้นางเอกจนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสโชคดีที่กระสุนปืนไม่ได้ถูกจุดสำคัญเขาจึงปลอดภัยเมื่อหมอเอากระสุนออกมาจากหลังของหานชิงได้นางเอกจึงรู้สึกสงสัยว่ายุคโบราณเช่นนี้มีปืนได้ยังไงเช้าวันต่อมาเธอจึงขอติดตามพระเอกไปสืบคดีด้วยเพราะเธอเองก็รู้สึกทนไม่ไหวอยู่เฉยไม่ได้เพราะอยากรู้ว่าทำไมคนร้ายถึงต้องตามเล่นงานเธอด้วยซึ่งพระเอกก็ตกลงจากนั้นทั้ง2 คนก็ออกเดินทางไปยังบ้านหญิงชราคนหนึ่งซึ่งลูกสาวของนางก็เป็นผู้เคราะห์ร้ายเช่นเดียวกันเมื่อหญิงชราเห็นหน้านางเอกจึงดีใจมากเพราะคิดว่าเป็นลูกสาวของตนที่หายตัวไปได้กลับบ้านมาแล้วนางเอกจึงเล่นตามน้ำไปสวมบทบาทเป็นลูกของนางทันทีพร้อมถามหาอาเหวินชายคนรักของลูกสาวนางด้วยเพราะเป็นบุคคลต้องสงสัยอีกคนเกี่ยวกับคดีนี้หญิงชราจึงให้เธอรับปากตนเรื่องหนึ่งก่อนและจะยอมเล่าทุกอย่างให้ฟังเธอจึงตกลงหญิงชราจึงบอกให้นางเอกแต่งงานกับพระเอกเพื่อให้นางได้สบายใจว่าลูกสาวของตนได้แต่งงานกับคนดีๆก่อนทำให้พระเอกกับนางเอกจึงต้องจัดงานแต่งคืนเพื่อแลกกับข้อมูลที่ต้องการและคืนนั้นทั้ง2 คนก็ต้องนอนร่วมห้องกันด้วยเพื่อให้ทุกอย่างดูสมจริงทำให้คืนนั้นนางเอกฝันหวานว่าเธอกับพระเอกนั้นได้อุ่นเตียงเป็นสามีภรรยากันจริงๆเช้าวันต่อมาพระเอกกับนางเอกก็เดินทางกลับหญิงชราจึงได้มอบห่อผ้าอันหนึ่งให้เธอกลับไปด้วยพร้อมบอกว่าเรื่องที่เธออยากรู้อยู่ในนี้หมดแล้วเธอจึงแกะห่อผ้านั้นดูในขณะที่อยู่บนรถม้าและได้พบกับจดหมายฉบับหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องราวความรักของหวานกับอาเหวินซึ่งในปีนั้นเขาสอบได้เป็นบัณฑิตนางเอกจึงแนะนำกับพระเอกว่าขอเพียงแค่ได้ข้อมูลคนที่สอบได้ในปีนั้นก็น่าจะรู้แล้วว่าใครคืออาเหวินตัวจริงพระเอกจึงจะไปที่ตั้งเก่าของกรมอาญาเพื่อหาข้อมูลเพิ่มจึงส่งให้นางเอกกลับบ้านไปก่อนทำให้เธอรู้สึกงอนเขาทั้งที่ตกลงกันแล้วว่าจะสืบคดีเรื่องนี้ด้วยกันจึงตัดสินใจออกไปหาเบาะแสด้วยตนเองโดยเริ่มต้นจากการตามหาร้านที่น่าจะผลิตกระสุนปืนได้ก่อนซึ่งมันทำมาจากทองเหลืองจึงให้สาวใช้พาไปร้านค้าที่ดูร่ำรวยที่สุดในเมืองซึ่งเป็นร้านค้าของตระกูลลู่หลีเมื่อไปถึงเธอก็ต้องตกใจที่เห็นสินค้ายุคปัจจุบันวางจำหน่ายที่ร้านแห่งนี้มากมายไม่พอยังได้บังเอิญเจอกับนายน้อยของตระกูลนามว่าลู่เฉินอีกด้วยจึงถามที่มาที่ไปของสินค้าที่ร้านเขาผลิตขึ้นนายน้อยลู่จึงบอกว่าเป็นปู่ของเขาที่คิดค้นมันขึ้นมาทำให้เธอรู้สึกสงสัยยิ่งนักหรือจะมีคนจากยุคปัจจุบันคนอื่นทะลุมิติมาเช่นเดียวกันกับเธอจึงขอให้นายน้อยลู่พาไปเยี่ยมปู่ของเขาที่บ้านด้วยเขาจึงบอกว่าปู่เพิ่งเสียไปได้ไม่กี่วันนี้เองก่อนจะเดินหนีไปทำให้นางเอกเห็นกระเป๋าเดินทางของเธอที่บ่าวของเขาเข็นไปด้วยจึงรีบร้องทักขึ้นก่อนจะถามว่าพวกเขาได้มันมาจากไหนบ่าวของนายน้อยลู่จึงรีบบอกว่ามันเป็นของสารพัดนึกของตระกูลลู่หลีเธอจะมาอ้างว่าเป็นของตัวเองไม่ได้นางเอกจึงรีบเซาซีให้พวกเขาพาเธอไปพบคนที่เก็บกระเป๋าใบนี้ได้ทันทีเพราะก่อนที่เธอจะจากมาเพื่อนของเธอเสี่ยวเลี่ยวเป็นคนดูแลมันไว้แต่ฝั่งนายน้อยลู่ไม่ยอมทั้งสองจึงทะเลาะกันโวยวายเสียงดังจนพระเอกเข้ามาเจอและมาช่วยเคลียร์นายน้อยลู่ถึงยอมให้กระเป๋าเธอไปและหากเธอเปิดได้เขาก็จะเชื่อว่า
ว่ามันเป็นของเธอจริงนางเอกจึงต้องพิสูจน์ให้เขาดูพร้อมบอกว่าเธอซ่อนยันเอาไว้แผ่นหนึ่งในนั้นด้วยพร้อมบอกเนื้อความในยันนั้นให้ทุกคนฟังเมื่อนายน้อยลูกฟังจบและได้ยินชื่อของเธอก็ตกใจมากเพราะเธอคือแม่ย่าซูเคอร์ที่ปู่ของเขามักพูดถึงบ่อยๆนั่นเองเมื่อกลับมาถึงบ้านพระเอกก็เข้าไปชวนนางเอกออกไปสืบคดีต่อด้วยกันในวันพรุ่งนี้แต่เธอปฏิเสธเพราะยังโกรธเขาที่ทิ้งเธอไว้แล้วไปสืบคดีคนเดียวอยู่เขาจึงบอกว่าเพราะที่ตั้งกรมอาญาเก่านั้นมันค่อนข้างอันตรายเธออยู่บ้านจะปลอดภัยกว่าเธอถึงหายงอนก่อนจะถามว่าวันนี้เขาสืบได้ข้อมูลอะไรมาบ้างเขาจึงบอกว่าไปตรวจสอบข้อมูลดูแล้วไม่พบรายชื่อของอาหวนที่ผ่านการทดสอบเข้าเป็นบัณฑิตเลยทั้งสองคนจึงต้องสืบหาเบาะแสใหม่ต่อไปเช้าวันต่อมาพระเอกพานางเอกเข้าวังเพื่อไปพบฮ่องเต้เพราะพระองค์ได้ข่าวว่าเขายอมแลกตาแม่ทัพกับการสู่ขอเธอมาเป็นภรรยาจึงอยากรู้ว่าผู้หญิงแบบไหนกันที่แม่ทัพสุดเย็นชาอย่างเขายอมทุ่มเทให้จึงอยากเห็นหน้าแต่เมื่อไปถึงห้องเฮากลับให้นางเอกไปพบตนก่อนเพื่อถามเรื่องงานแต่งงานของเธอกับพระเอกพร้อมบอกว่าพวกเขาทั้งสองความจริงก็ยังไม่ได้จัดงานแต่งกันอย่างเป็นทางการถ้าอย่างนั้นหากจะให้โม่เสียวเซียวบุตรสาวของโม่ไทเวยผู้มีบุญคุณกับพระเอกแต่งเข้าเป็นฮูหยินส่วนนางเอกให้เป็นอนุภรรยาเธอมีความคิดเห็นยังไงทำให้นางเอกถึงกับพูดไม่ออกก่อนจะปฏิเสธว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องนี้แทนพระเอกก่อนพระเอกจะเดินเข้ามาพร้อมบอกว่าเขาใช้ตามแม่ทัพสู่ขอเธอต่อหน้าครอบครัวแล้วแม้จะไม่ได้จัดพิธีแต่งงานในจวนแม่ทัพแต่ก่อนหน้านี้ได้จัดพิธีเล็กๆที่บ้านหลังหนึ่งไปแล้วก่อนจะขอตัวออกไปพานางเอกไปพบฮ่องเต้ฮ่องเฮาจึงต้องปล่อยทั้งสองคนมาเมื่อนางเอกไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้เธอก็ได้พบว่าเขาคือซุนตั๋วเพื่อนร่วมคณะเดียวกันกับเธอทำให้ทั้งสองคนดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งแต่เขานั้นกลับดูมีอายุห่างจากเธอหลายปีมากเขาจึงบอกกับเธอว่าเขามาที่นี่ได้28ปีแล้วจึงไม่แปลกที่จะดูแก่ลงไปมากจากนั้นก็เลี้ยงอาหารมื้อใหญ่กับเธอนางเอกจึงเล่าเรื่องที่เธอพบเจอมาช่วงหลายวันที่ผ่านมาให้เขาฟังพร้อมบอกว่าเธอกำลังหาวิธีกลับไปอยู่และจะพาเขากลับไปด้วยจากนั้นเธอก็ดื่มจนเมาสลบไปทำให้ซุนตั๋วนึกถึงเรื่องราวครั้งก่อนของพวกเขาซึ่งความจริงแล้วนั้นเขาแอบชอบเธอมาตลอดแต่ไม่เคยได้บอกความรู้สึกข้างในออกไปสักทีอีกทั้งในยุคปัจจุบันเขาก็เป็นเพียงผู้ชายที่อ่อนแอไร้ซึ่งอำนาจคนหนึ่งเท่านั้นในเมื่อครั้งนี้เขาหาเธอเจอแล้วก็จะคอยดูแลและปกป้องเธออย่างดีพร้อมเอามือลูบหัวเธอเบาๆอย่างอ่อนโยนก่อนพระเอกจะเข้ามาเพื่อมาพาเธอกลับบ้านไปเพราะใกล้ค่ำแล้วระหว่างนั่งรถม้ากลับด้วยกันนางเอกก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก่อนจะโวยวายเสียงดังว่าชีวิตของเธอนั้นช่างลำบากนักนอกจากจะถูกคนคอยตามมาฆ่าแล้วยังต้องมาเจอถูกบังคับให้ยอมรับสถานะ2 เมีย 1 ผัวอีกไม่พอยังให้เธอเป็นเมียน้อยด้วยรับไม่ได้ที่สุดพระเอกจึงบอกให้เธอสบายใจว่าเขาจะมีเธอเป็นฮูหยินเพียงคนเดียวเท่านั้นเธอจึงรู้สึกดีใจและจะไม่ยอมเสียเปรียบแน่นอนจึงดึงเขาเข้ามาจูบและจะปลุกปั้มเขาทำให้เขาตกใจมากจึงบอกให้เธอใจเย็นก่อนกลับบ้านแล้วค่อยคุยกันเธอถึงยอมสงบสติอารมณ์ลงและหลับไปเมื่อกลับไปถึงบ้านพระเอกจึงอุ้มเธอไปส่งที่เตียงและช่วยถอดผ้าคลุมออกให้แต่เธอดันตื่นขึ้นมาอีกครั้งและต่อยหน้าเขาไป1 ทีเพราะคิดว่ากำลังถูกเอาเปรียบเช้าวันต่อมาเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเห็นหน้าเขาเป็นรอยจึงถามกับหานชิงที่เพิ่งหายดีว่าพระเอกถูกใครตีมาแต่ก็ไม่มีใครตอบก่อนเขาจะถามเธอว่าเมื่อวันเธออยู่กับฮ่องเต้คุยกันนาน2 นานคุยเรื่องอะไรกันบ้างเธอจึงบอกว่าเขาก็แค่ถามเรื่องครอบครัวของเธอเท่านั้นว่าพ่อแม่สบายดีไหมเพราะยังไม่กล้าบอกตัวตนที่แท้จริงของเขาให้พระเอกรู้จากนั้นเธอก็ชวนเขาไปที่ร้านทองเพื่อสืบหาที่มาของกระสุนปืนอีกครั้งว่าช่วงนี้ใครซื้อทองเป็นจำนวนมากผิดปกติบ้างจนได้ข้อมูลมาว่าเป็นร้านหนึ่งที่อยู่แถวชานเมืองจึงรีบไปดูทันทีเมื่อไปถึงร้านนั้นทั้ง2 คนจึงแกล้งบอกว่าพวกตนจะสั่งทำกระจกทองเหลืองสักหน่อยแต่ไปถามร้านทองเท่าแก่ได้บอกว่าร้านของพวกเขาได้กว้านซื้อมันมาหมดแล้วจึงอยากขอแบ่งบ้างแต่พวกเขาปฏิเสธอ้างว่าซื้อไปให้ญาติต่างเมืองส่วนพวกเขาทำจากสารธรรมดาเท่านั้นพระเอกกับนางเอกจึงขอตัวกลับไปเมื่อกลับไปถึงบ้านพระเอกจึงเล่าให้นางเอกฟังว่าเจ้าของบ้านตัวจริงหลังนั้นน่าจะเป็นผู้ชายร่างใหญ่ส่วนผู้หญิงกับเด็กน่าจะถูกจ้างมาเพราะเขาสังเกตเห็นว่าพวกเขาไม่มีเตียงนอนหรืออะไรเลยสักอย่างทั้งที่อยู่กันตั้ง3 คนน่าจะจัดฉากขึ้นแน่ๆและคิดจะตามสืบเงียบๆต่อไปตกดึกคืนนั้นนางเอกออกไปเดินเล่นรอบๆจวนเห็นห้องทำงานของพระเอกเปิดอยู่จึงแวะเข้าไปดูจึงบังเอิญเห็นภาพวาดหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายหลายรายอยู่บนโต๊ะทำงานของเขาที่สำคัญผู้หญิงทุกคนล้วนหน้าตาเหมือนกันกับเธอทำให้เธอตกใจมากจึงรู้สึกโกรธเขามากที่ผ่านมาที่เขาคอยปกป้องเธอความจริงแล้วเขาแค่ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อเท่านั้นจึงพยายามหลบหน้าเขาและแอบไปที่ร้านของช่างคนเมื่อวันใหม่อีกรอบเพื่
พื่อหาเบาะแสด้วยตนเองแต่กลับถูกช่างคนนั้นพยายามเล่นงานจัดการเธอโชคดีที่พระเอกตามไปทันจึงช่วยเธอเอาไว้ได้จากนั้นก็ถามเธอว่าทำไมถึงได้แอบทำเรื่องอันตรายลับหลังเช่นนี้เธอจึงบอกว่าเพราะเธอรู้ทุกอย่างหมดแล้วว่าเขาแค่ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อเพื่ออยากจะจับคนร้ายตัวจริงให้ได้เท่านั้นซึ่งเขาก็ยอมรับว่าตอนแรกเขาคิดแบบนั้นแต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วและอยากจะปกป้องเธอจริงๆพร้อมขอให้เธอเชื่อใจเขาอีกสักครั้งนางเอกจึงร้องไห้ออกมาพร้อมบอกว่าเธอเดินไม่ไหวแล้วเขาจึงอุ้มเธอกลับบ้านไปพร้อมทั้งยังช่วยดูแลป้อนข้าวป้อนยาให้เธอกินด้วยเพื่อปลอบใจที่เธอเสียขวัญจากเรื่องในวันนี้เช้าวันต่อมานางเอกให้อิงถาวสาวใช้ประจำตัวช่วยหาพริกมาให้เพื่อทำน้ำยาเอาไว้พ่นใส่คนร้ายเวลาออกไปข้างนอกแล้วเจอคนไม่หวังดีจากนั้นก็ชวนนางออกไปหาซื้อวัตถุดิบนำมาทำน้ำแกงเพื่อบำรุงร่างกายให้กับพระเอกด้วยกันเพราะช่วงนี้เขาไอบ่อยแต่เพราะพระเอกไม่อนุญาตให้เธอออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาดเพราะกลัวได้รับอันตรายเธอจึงแอบปีนกำแพงออกไปหานชิงที่บังเอิญไปเห็นสองสาวนายบ่าวแอบปีนกำแพงออกไปข้างนอกพอดีจึงรีบไปรายงานให้พระเอกรู้เขาจึงรีบตามไปดูทันทีหลังจากซื้อวัตถุดิบได้ครบแล้วก็มีโจร2 คนดักรอเธออยู่กลางทางเธอจึงใช้น้ำพริกที่เตรียมมาด้วยพ่นใส่พวกนั้นแต่พวกเขากลับวิ่งไปจับผู้หญิงอีกคนไปนางเอกจึงจะตามไปช่วยพระเอกจึงห้ามเธอเอาไว้เพื่อให้บทเรียนแก่นายน้อยลูดที่จ้างโจร2 คนนั้นมาเพื่อจับตัวนางเอกไปเพราะอยากเล่นบทวีรบุรุษช่วยสาวงามหวังพิชิตใจเธอแต่แผนกลับพลิกล็อกเมื่อโจรจับคนมาผิดทำให้เขาถูกยิงคนนั้นลวนลามเขาให้เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเขาพิศวาสตนทำให้นายน้อยลูดถึงกับเข็ดขยาดไปอีกนานด้านนางเอกเมื่อกลับไปถึงบ้านเธอก็ถามกับพระเอกว่าเรื่องคดีมีความคืบหน้ายังไงบ้างแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเธอจึงอยากให้ซุนตั๋วเพื่อนของเธอที่ทะลุมิติมาเป็นฮ่องเต้ช่วยอีกแรงจึงเสนอไอเดียขอให้เขาพาเข้าเฝ้าฮ่องเต้อีกครั้งเพราะบัณฑิตที่สอบผ่านแต่ละปีฮ่องเต้จะเป็นผู้ตรวจสอบรายชื่อทุกรอบจึงจะนำจดหมายที่หญิงชรามอบให้ไปเปรียบเทียบลายมือดูซึ่งพระเอกก็เห็นด้วยทั้ง2 คนจึงรีบเข้าวังทันทีหลังจากตรวจสอบรายละเอียดต่างๆดูแล้วก็พบว่าคนที่ลายมือตรงกับอาหวนคือสวีหมิงเลขาของกรมอาญาซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่แต่ซุนตั๋วก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่ใส่ร้ายป้ายสีพ่อพระเอกได้เพราะเขาเป็นคนซื่อตรงและทำงานด้วยความสุจริตมาตลอดจากนั้นก็ชวนนางเอกและพระเอกอยู่ดื่มเป็นเพื่อนกันกับเขาก่อนระหว่างทานข้าวด้วยกันซุนตั๋วก็ดูแลนางเอกอย่างดีทำให้พระเอกรู้สึกไม่ค่อยพอใจที่เธอดูสนิทสนมและเป็นกันเองกับฮ่องเต้มากหลังทานข้าวเสร็จเขาจึงเอาแต่เงียบไม่ยอมพูดกับเธอและบังเอิญได้เจอกับเสี่ยวๆที่ฮองเฮาเรียกเข้าพบในตอนเย็นพอดีนางจึงถามไถ่ถึงอาการไอของพระเอกรวมทั้งยาที่ได้ให้คนไปส่งให้เขาก่อนหน้านี้ว่าได้ทานบ้างไหมแล้วดีขึ้นหรือยังพระเอกจึงบอกว่าดีขึ้นมากแล้วขอบคุณนางด้วยทำให้นางเอกก็รู้สึกหึงจึงรีบเดินนำหน้าเขาไปก่อนเช้าวันต่อมาทั้ง2 คนก็ยังช่วยกันดูเอกสารต่างๆจนกระทั่งหานชิงเข้ามารายงานเรื่องป้ายคำสั่งที่คนร้ายทำหล่นเอาไว้ครั้งก่อนซึ่งมันเป็นป้ายใช้สำหรับเข้าออกกรมอาญาทำให้พระเอกฉุกคิดขึ้นมาได้รวมทั้งปฏิติดประต่อเรื่องราวก่อนหน้านี้ก็พบว่าสวีหมิงนั้นดูท่าทางมีพิรุธจริงจึงรีบออกเดินทางไปหาเขาทันทีเมื่อไปถึงพระเอกก็ถามกับเขาทันทีว่ารู้จักปืนไฟหรือไม่แต่เขาก็ปฏิเสธนางเอกจึงถามว่าแล้วเขารู้จักเฉินเซียวเลียนลูกสาวของหญิงชราหรือไม่เขาก็ปฏิเสธเธอจึงว่าถ้าเขาไม่รู้จักนางแล้วทำไมลายมือในจดหมายรักถึงเหมือนกับลายมือของเขาเลยล่ะเขาจึงถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกันพระเอกจึงว่าเกี่ยวข้องเพราะหากเป็นเช่นนั้นแสดงว่าเขาเป็นคนลงมือปลิดชีพนางเมื่อ16 ปีก่อนและใส่ร้ายพ่อของเขาสวีหมิงจึงปฏิเสธอ้างว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานนางเอกจึงขอค้นหลักฐานดูโดยใช้อุปกรณ์ตรวจจับโลหะที่เธอได้มาจากกระเป๋าของตัวเองซึ่งในตอนแรกไม่ว่าเธอจะตรวจซอกมุมไหนของห้องก็ไม่พบจนกระทั่งใช้ตรวจตามตัวของสวีหมิงจึงพบว่าเขาซ่อนปืนไฟเอาไว้กับตัวเมื่อถูกจับได้สวีหมิงก็จับนางเอกเป็นตัวประกันทันทีพระเอกจึงขอให้เขามอบตัวและปล่อยนางเอกไปซะแต่เขาไม่ยอมพร้อมทั้งขู่จะเอาชีวิตนางเอกด้วยก่อนจะบอกให้พระเอกวางดาบลงและดื่มยาพิษปิดชีพตนไปซะแล้วเขาจะปล่อยนางเอกไปทำให้เธอร้อนใจมากจึงห้ามพระเอกเอาไว้และบอกว่าเขารอคอยเวลานี้เพื่อจะล้างมลทินให้พ่อมานานแล้วถึง10 กว่าปีดังนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปเด็ดขาดแต่สุดท้ายพระเอกก็เลือกดื่มยาพิษเข้าไป
จากนั้นก็บอกให้สวีมิงปล่อยนางเอกไปซะซึ่งเขาก็ทำตามคำพูดพระเอกจึงใช้โอกาสที่เขาเผลอเล่นงานเขาทันทีสวีมิงจึงจะหนีไปแต่ถูกลูกธนูยิงเข้าซะก่อนและเสียชีวิตคาที่ทันทีซึ่งคนที่จัดการเขาก็คือทหารองครักษ์ประจำตัวของซุนตัวเพราะเขาเพิ่งให้คนสืบข่าวได้ข้อมูลของสวีมิงมาพอดีจึงรีบนำคนมาช่วยพระเอกกับนางเอกจัดการคนร้ายทันทีทำให้นางเอกเมื่อเห็นท่าทางปกติดีของพระเอกก็รู้สึกแปลกใจเพราะคิดว่าเขาถูกผิดไปแล้วเขาจึงบอกว่าเขาไม่ได้ดื่มมันเข้าไปจริงแค่แกล้งเท่านั้นหลังจากจัดการคนร้ายได้แล้วซุนตัวก็ให้พระเอกรวบรวมหลักฐานทุกอย่างที่เขาหามาได้ส่งมอบให้กับตนพร้อมทั้งจะประกาศคืนความบริสุทธิ์ให้กับพ่อของเขาและตระกูลไฮเขาจะบอกว่าในเมื่อสาสางเรื่องที่เขาคาใจมานานหลายปีได้แล้วต่อไปก็ขอให้พระเอกมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อแผ่นดินอย่างเดียวก็พอซึ่งเขาก็รับปากหลังจากซุนตัวกลับไปแล้วนางเอกที่แอบอยู่ด้านนอกก็รีบเข้ามาหาพระเอกทันทีก่อนจะเอ่ยถามกับเขาว่าในเมื่อคดีที่เขาต้องการสาสางก็คลี่คลายแล้วต่อไปพวกเขาสองคนก็ไม่ต้องเล่นบทสามีภรรยากันแล้วใช่ไหมพระเอกจึงดึงเธอเข้ามาจูบอย่างดูดดื่มก่อนจะพูดว่าเธอคือผู้หญิงที่เขาสู่ขอมาเป็นฮูหญิงอย่างเป็นทางการแล้วหากไม่ได้รับอนุญาตจากเขาก็ห้ามไปไหนเด็ดขาดทำให้นางเอกทั้งคืนทั้งดีใจจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่มต่อเช้าวันต่อมาพระเอกกับนางเอกก็เอาแต่เขินอายต่อกันที่เมื่อคืนพวกเขาได้เผยความรู้สึกในใจที่มีต่อกันออกมาทำให้ฮานชิงรู้สึกงงว่าพวกเขาเป็นอะไรทำไมถึงเอาแต่มองหน้ากันไม่ยอมกินข้าวอิงเถาจึงบอกว่าพวกเขาเพิ่งจะตกหลุมรักกันก็เลยเขินๆกันอยู่สักหน่อยก่อนจะปิ๊งไอเดียช่วยให้ทั้งคู่มีโมเมนต์ด้วยกันมากขึ้นอิงเถาจึงเข้าไปบอกนางเอกให้ช่วยแต่งตัวให้พระเอกก่อนออกไปทำงานสักหน่อยจะได้ดูเรียบร้อยขึ้นทำให้ทั้งสองคนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอีกจนอิงเถาและหานชิงอดอมยิ้มออกมาไม่ไหวจากนั้นเขาก็ออกไปทำงานเข้าเฝ้าฮ่องเต้ซึ่งในการประชุมที่ท้องพระโรงในวันนี้ซุนตัวได้เรียกทุกคนเข้ามาร่วมหารือเรื่องการจัดชุมนุม9ราชวังที่กำลังจะมาถึงจึงได้มอบหมายให้นายน้อยลู่ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันของตระกูลลู่หลีเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้พร้อมมอบป้ายคำสั่งเข้าออกในวังได้ตลอดเวลาให้กับเขาด้วยหลังจากงานประชุมจบลงนายน้อยลู่ก็แอบติดตามพระเอกไปตลอดเพราะอยากรู้ว่าเขาจะไปทำอะไรที่ไหนต่อจนกระทั่งเห็นเขาแวะไปหาเซียวเซียวซึ่งพ่อของนางได้ฝากจดหมายลาตายฉบับหนึ่งของสวีมิงที่เขาค้นเจอในบ้านหลังจากเหตุการณ์เมื่อวันก่อนได้จึงฝากให้เซียวนำมามอบให้กับเขาทำให้นายน้อยลูกเข้าใจผิดคิดว่าพระเอกทรยศต่อนางเอกแอบมาพบกับสตรีคนอื่นในวังจึงคิดจะนำเรื่องนี้ไปบอกเธอให้รู้เพื่อที่จะได้ใช้เป็นข้ออ้างให้เธอย้ายออกและไปอยู่ที่ตระกูลของตนแทนแต่เมื่อเซียวเดินผ่านเขามาเขากลับตกหลุมรักนางทันทีด้านพระเอกเมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็นำจดหมายลาตายของสวีมิงที่เซียวมอบให้นางเอกดูพร้อมบอกเธอว่าเนื้อความในจดหมายเขียนถึงสาเหตุที่เขาฆาตกรรมหญิงสาวหลายคนที่หน้าตาเหมือนกันเพราะเขาขับแค้นใจที่เคยถูกนักขับร้องหญิงคนสนิทหักหลังจึงต้องการแก้แค้นจึงตามหาทุกคนที่มีลักษณะคล้ายกันและกำจัดทิ้งให้หมดเพื่อบรรเทาความแค้นจึงใช้อำนาจที่มีในกรมอาญาตามหาคนลักษณะคล้ายกันแต่ที่น่าแปลกที่สุดคือเนื้อความในจดหมายกลับไม่กล่าวถึงนักร้องสาวคนนั้นเลยทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมาว่าเรื่องราวทุกอย่างดูเหมือนมีคนจงใจให้เกิดขึ้นแบบนี้ที่สำคัญสวีมิงกับพ่อของเขาแทบไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยด้วยซ้ำดังนั้นเขาก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ร้ายพ่อและครอบครัวของเขาเรื่องนี้อาจมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังที่พวกเขายังหาไม่เจอแน่ๆจากนั้นพระเอกก็นำจดหมายของสวีมิงไปให้ซุนตัวดูเพื่อขอตามสืบเรื่องนี้ต่อแม้ซุนตัวจะไม่เห็นด้วยเพราะอยากให้พระเอกมุ่งมั่นกับการทำงานให้แผ่นดินมากกว่าแต่เมื่อเห็นความตั้งใจแน่ๆของเขาจึงไม่ขัดอะไรก่อนจะบอกว่าในงานชุมนุม9ราชวังที่จะมาถึงนี้เขายังไม่มีคนในใจที่จะส่งเข้าร่วมการประลองจึงอยากถามความคิดเห็นพระเอกดูพระเอกจึงอาสาเป็นตัวแทนในการเข้าร่วมครั้งนี้ให้พร้อมกับขอให้เขาดูแลตระกูลใต้และนางเอกให้ด้วยหากมีเรื่องไม่คาดคิดระหว่างการประลองซุนตัวจึงรับปากด้านนางเอกเธอรอพระเอกอยู่บ้านอย่างใจจดใจจ่อเพราะรู้สึกเป็นห่วงเขาที่เดินทางไปวังหลวงคนเดียวค่ำมืดก็ยังไม่กลับมาจนกระทั่งมีทหารเข้ามารายงานว่ามีชายแก่ผมขาวมาพบเธอทั้งยังฝากคำพูดประโยคหนึ่งมาให้ด้วยทำให้เมื่อเธอได้ฟังก็จำได้ทันทีว่าเป็นเสี่ยวลิ่วเพื่อนอีกคนของเธอที่ทะลุมิติมาแน่แต่เพราะเขามาคนละช่วงเวลากับเธอจึงอายุมากแล้วเมื่อนางเอกออกไปเจอเสี่ยวลิ่วข้างนอกเขาก็ถูกพระเอกปิดชีพไปต่อหน้าต่อตาเธอทันทีจากนั้นเขาก็หลบหนีไปนางเอกถึงรีบวิ่งเข้าไปหาเสี่ยวลิ่วก่อนสิ้นใจเขาจึงบอกกับเธอว่าให้รีบหนีไปจากที่นี่และจากไปต่อหน้าต่อตาเธอทำให้นางเอกเสียใจมากหานชิงที่เพิ่งออกมาเจอจึงรีบมาพานางเอกกลับเข้าจวนไปทันทีเธ
อจึงรีบเก็บข้าวของจะหนีออกไปจากจวนแม่ทัพพระเอกที่เพิ่งกลับมาถึงจึงถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงว่าเขาไม่ต้องมาเล่นละครพร้อมกับถามว่าทำไมเขาถึงฆ่าเพื่อนเธอทำให้พระเอกงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จึงจะเข้าไปหาเธอใกล้ๆเธอจึงหยิบมีดสั้นขึ้นมาขู่เขาห้ามเขาเข้ามาใกล้เธอพร้อมขอตัดขาดจากกันนับแต่นี้ไปอย่าได้เจอกันอีกเมื่อเดินออกไปข้างนอกเธอก็เจอกับนายน้อยลู่ที่แวะมาหาที่บ้านพอดีเธอจึงขอให้เขาช่วยเขาจึงพาเธอกลับไปด้วยกันก่อนจะช่วยพูดปลอบใจเธอไปตลอดทางจนทำให้นางเอกรำคาญขอให้เขาหยุดพูดบ้างได้ไหมทำให้นายน้อยลู่ได้แต่ทำหน้าหงอยจากนั้นเธอก็ชวนเขาไปนั่งดื่มด้วยกันพร้อมเล่าเรื่องที่เธอเจอมาในวันนี้ให้ฟังด้วยนายน้อยลู่ที่กึ่งเมากึ่งได้สติจึงบอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ชอบขี้หน้าพระเอกสักเท่าไหร่แต่ก็มั่นใจว่าเขาไม่ใช่คนที่จะทำอะไรบุ่มบามแน่นอนไม่แน่เธออาจเข้าใจผิดอยู่ก็ได้สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริงเสมอไปจากนั้นเขาก็ขอตัวไปปลดทุกข์ข้างนอกก่อนเพราะดื่มเยอะไปหน่อยก่อนจะถูกคนใช้ไม้ทุบจนสลบไปส่วนนางเอกก็ถูกพระเอกมาตามกลับบ้านไปแถมเธอยังละเมอบอกว่าชอบเขาออกมาด้วยเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกฟื้นขึ้นมาและรู้ว่าพระเอกเป็นคนพาเธอกลับเธอจึงรีบไปหาเขาทันทีและต่อว่าเขาพร้อมถามเขาอีกรอบว่าทำไมถึงฆ่าเพื่อนของเธอเขาจึงบอกว่าเขาฆ่าคนมามากมายก็จริงแต่ใครคือเพื่อนของเธอนั้นเขาไม่รู้จักที่สำคัญเขายังไม่จำเป็นต้องอธิบายเรื่องนี้กับเธอด้วยทำให้นางเอกทั้งเสียใจและน้อยใจก่อนจะถามว่าสำหรับเขาแล้วเธอเป็นอะไรกันแน่เขาก็เอาแต่เงียบก่อนจะว่าถ้าเธอมีแต่โวยวายอยู่แบบนี้เขาก็อาจจะขอหย่ากับเธอก็ได้ทำให้นางเอกยิ่งโมโหจึงบอกว่าเขาไม่ต้องไล่เธอจะเป็นฝ่ายไปเองจากนั้นพระเอกก็ถูกเรียกตัวเข้าวังซุนตัวจึงประกาศราชองค์การต่อหน้าทุกคนว่าการประชุม9ราชวังที่จะมาถึงนี้พระเอกจะเป็นตัวแทนของแคว้นทำให้เสี่ยวเซียวที่ได้ข่าวจึงรีบแวะมาหาเพราะรู้สึกเป็นห่วงและกังวลว่าเขาอาจจะทนไม่ไหวเพราะบาดแผลที่ได้จากการรบครั้งก่อนยังไม่หายดีทั้งซุนตัวยังดูสนใจในตัวนางเอกอีกหรืออาจเป็นแผนของเขาที่ต้องการกำจัดพระเอกให้พ้นทางพระเอกจึงบอกให้เสี่ยวเซียวที่เปรียบเสมือนน้องสาวของตนอย่าได้พูดจาเลวไหลรวมทั้งดึงนางเอกมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะอาจทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันไปหมดก่อนจะว่าเรื่องนี้เขาเป็นคนอาสาเองเพราะอยากทำเพื่อแผ่นดินหลังจากนั้นซุนตัวก็ออกราชองค์การให้เชิญนางเอกเข้าวังเพื่อไปเป็นอาจารย์ตามคำขอของพระเอกที่ฝากให้เขาดูแลนางเอกให้ทำให้เธอยิ่งขุ่นเคืองใจมากเพราะพระเอกไม่บอกไม่อธิบายอะไรให้เธอรู้สักอย่างจึงยิ่งเข้าใจไปใหญ่ว่าเขาผลักใส่ตนเมื่อไปถึงวังหลวงซุนตัวก็จัดอาหารเลี้ยงต้อนรับเธอชุดใหญ่เธอจึงกินดื่มจนเมาในขณะที่เดินกลับห้องพักเธอก็เจอนายทหารคนหนึ่งที่ดูคุ้นตามากเหมือนเคยเห็นที่จวนของพระเอกมาก่อนจึงร้องเรียกเขาเอาไว้แต่เขาก็ปฏิเสธว่าเธอจำคนผิดแล้วก่อนเซียวเซียวจะเข้ามาหาพร้อมบอกกับเธอว่าตอนนี้พระเอกกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะซุนตัวให้เขาเป็นตัวแทนเข้าร่วมงานชุมนุม9ราชวังซึ่งการประลองนั้นอันตรายมากและมีเพียงนางเอกเท่านั้นที่จะห้ามเขาได้ทำให้เมื่อเธอได้ยินสิ่งที่เซียวเซียวบอกจึงสั่งเมาทันทีจากนั้นก็รีบกลับไปที่จวนแม่ทัพโดยเซียวเซียวเป็นคนไปส่งเมื่อส่งนางเอกถึงหน้าจวนก่อนจากกันเธอยังบอกอีกว่างานชุมนุม9ราชวังนั้นเบื้องหน้าอาจจะเหมือนงานชุมนุมธรรมดาแต่เบื้องหลังคือการต่อสู้ที่อันตรายมากพระเอกที่ยังบาดเจ็บไม่หายดีคงไม่อาจยืนหยัดได้จนถึงด่านสุดท้ายซึ่งเป็นด่านที่ยากที่สุดเพราะหากใครสามารถผ่านด่านได้ครบหมดก็จะได้คัมภีร์ธงเทียนมาครอบครองรวมทั้งบอกนางเอกว่าเธอได้ข่าวว่าพวกเขาทะเลาะกันเพราะเรื่องวันก่อนแต่ในวันนั้นเธอเห็นพระเอกคุกเข่าอยู่ในท้องพระโรงกับฮ่องเต้อยู่จนดึกดังนั้นเขาไม่มีทางที่จะออกมาจัดการเพื่อนนางเอกได้แน่บางทีอาจจะมีคนปลอมตัวเป็นเขาเพื่อใส่ร้ายก็เป็นได้นางเอกจึงขอบคุณเธอที่เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังจากนั้นก็รีบเข้าไปในจวนทันทีเมื่อพระเอกเห็นเธอกลับมาจึงต่อว่าตอนนี้ดึกมากแล้วแถมเธอยังมีสถานะเป็นอาจารย์อีกควรจะเคารพกฎด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วเธอจะเป็นหวัดเอาได้นางเอกจึงว่าเขากลับตัวเองยังเอาตัวไม่รอดยังจะสนใจคนอื่นอีกถ้าไม่พอเซียวบอกเธอก็คงไม่รู้ว่าเขากำลังจะไปหาความตายก่อนจะระบายความอัดอั้นในใจที่มีออกมาเป็นชุดว่าตอนที่ควรพูดเขาก็ไม่พูดเอาแต่เงียบเป่าสากทำให้เธอทั้งอึดอัดและร้อนใจไปหมดก่อนจะจามออกมา 2-3 ทีเขาจึงใช้ผ้าห่มห่อตัวเธอเอาไว้และอุ้มพากลับห้องก่อนจะโยนเธอลงบนเตียงและว่าเธอทำตัววุ่นวายโวยวายเสียงดังและทิ้งหน้าที่ออกจากวังมาโดยพละการแถมยังเมาอีกรบกวนขุนนางตอนหยุดจวนแม่ทัพก็หนีไปอยู่ในวังก็ยังหนีมาอีกเธอจึงว่าแล้วยังไงต่อให้เขาไล่เธอไปตอนนี้เธอก็ไม่ไปหรอกก่อนจะถามว่าเขายังมีเรื่องปิดบังเธออยู่หรือไม่เขาจึงบอกว่าพักผ่อนก่อนแล้วพรุ่งนี้จะเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง
และกล่อมเธอจนหลับไปส่วนเขาก็นั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงทั้งคืนเพราะกลัวเธอจะละเมอก่อเรื่องไปทั่วอีกจากนั้นเขาก็บอกให้เธออาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนชุดจะพาไปพบคนคนหนึ่งซึ่งคนนั้นที่ว่าก็คือนายทหารที่นางเอกเจอเมื่อคืนที่พระเอกจับมาได้เมื่อเห็นหน้านางเอกเขาจึงขอให้เธอไว้ชีวิตเขาด้วยพร้อมเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังว่ามีกงคนหนึ่งให้เงินจำนวนหนึ่งกับเขาโดยบอกว่าจะมีชายแก่ผมขาวคนหนึ่งมาหานางเอกที่จวนแม่ทัพและจะมีนักฆ่าปลอมเป็นพระเอกมาจัดการชายแก่คนนั้นจากนั้นก็ให้เขานำศพไปทิ้งชานเมืองหากทำภารกิจสำเร็จก็จะให้เข้าวังจากนั้นพระเอกก็ให้คนจับตัวชายคนนั้นออกไปก่อนจะเล่าให้เธอฟังต่อว่าชายแก่ผมขาวที่มาหานางเอกนั้นก็คือลู่หลี่กงปู่ของนายน้อยลู่ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วแต่น่าจะเป็นการสร้างข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริงเอาไว้เท่านั้นแต่เพื่อจุดประสงค์อะไรไม่มีใครรู้ก่อนจะถูกคนลวงให้ออกมาเจอนางเอกและถูกปลิดชีพไปทำให้นางเอกยิ่งสงสัยว่าเสี่ยวลิ่วมาหาเธอต้องมีเรื่องอะไรจะบอกเป็นแน่จากนั้นพระเอกก็ให้นางเอกตามเขาเข้าไปในห้องเพื่อให้ดูรูปใบหนึ่งพร้อมบอกว่ามันคือรูปของพ่อเขาทำให้นางเอกตกใจมากเพราะเขาคือเฉาเจียนเพื่อนอีกคนของเธอที่น่าจะทะลุมิติมาด้วยกันเป็นแน่ซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เธอทะลุมิติมานั้นมีเพื่อนอีก3คนแต่ทุกคนกลับโผล่มาถึงก่อนเธอ20กว่าปีเธอจึงถามกับพระเอกว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนพระเอกจึงบอกว่าหายตัวไปเมื่อ16ปีก่อนหลังจากเข้าวังไปพบฮ่องเต้ก็ไม่มีใครได้เจอเขาอีกเลยจากนั้นก็มีข่าวลือว่าเขาจับหญิงสาวบริสุทธิ์เอาไว้หลายคนและลงมือปลิดชีพอย่างโหดเหี้ยมซึ่งทุกคนล้วนหน้าตาเหมือนนางเอกกันหมดซึ่งเธอเองก็ได้เห็นแล้วนางเอกจึงไม่อยากจะเชื่อว่าเฉาเจียนจะทำแบบนั้นจริงเพราะปกติแล้วเขาเป็นคนที่ซื่อตรงมากไม่มีทางทำร้ายใครแน่นอนทั้งสองคนจึงตามสืบเรื่องนี้ต่อโดยแยกกันไปสืบจุดที่น่าสงสัยกันแต่ละที่นางเอกจึงกลับไปหาซุนตั๋วก่อนเพื่อขอโทษที่เมื่อคืนเธอออกจากวังหลวงโดยพลการรวมทั้งอยากถามเรื่องที่เธอสงสัยกับเขาด้วยทำให้ซุนตั๋วโกรธเธอมากที่เธอทำอะไรไม่สนกฎทั้งที่เธอตกลงว่าจะอยู่ในวังกับเขาแล้วแต่ยังกลับไปหาพระเอกอีกเมื่อรู้ว่าเขาจะเข้าร่วมงานประลองในการชุมนุม9ราชวังนางเอกจึงถามว่าเขาจะลงโทษเธอไหมทั้งที่เมื่อก่อนเขาบอกกับเธอว่าเธอจะไปไหนทำอะไรตามใจก็ได้ซุนตั๋วจึงว่าตอนนี้เขาเป็นถึงฮ่องเต้แล้วดังนั้นเขามีอำนาจที่จะสั่งลงโทษเธอทำให้นางเอกไม่พอใจจึงต่อว่าเขาลืมสถานะที่แท้จริงของตัวเองรวมทั้งถามเรื่องเฉาเจียนซึ่งคือพ่อของพระเอกในยุคนี้แต่เป็นเพื่อนของพวกเขาที่ทะลุมิติมาด้วยเช่นกันว่าเขารู้เรื่องนี้หรือไม่ทำให้ซุนตั๋วพูดไม่ออกนางเอกจึงยิ่งรัวคำถามใส่เขามากมายจนเขาโมโหเก็บอารมณ์ไม่อยู่ตะคอกใส่เธอทำให้เธอตกใจเขาจึงได้สติก่อนจะบอกกับเธอว่าเรื่องเฉาเจียนเขาจะช่วยสืบให้อีกทีถ้าเขาบริสุทธิ์จริงแสดงว่าคนร้ายตัวจริงยังลอยนวลอยู่จึงขอให้เธออยู่ในวังกับเขาต่อก่อนพระเอกจะบุกเข้ามาข้างในพร้อมขอตัวพานางเอกกลับไปกับเขาหากลงโทษเขาจะเป็นคนรักไปเองซุนตั๋วจึงว่าพระเอกกับนางเอกยังไม่ได้จัดงานแต่งกันอย่างเป็นทางการเลยจะนับว่าเป็นสามีภรรยากันได้ยังไงพร้อมให้เธอเลือกว่าจะอยู่กับตนหรือจะไปกับพระเอกเธอจึงบอกไปว่าแม้พวกเขาจะไม่ได้จัดพิธีใหญ่โตในจวนแม่ทัพแต่ได้จัดงานแต่งเล็กๆที่บ้านหลังหนึ่งไปแล้วและในวันนั้นเป็นวันที่เธอมีความสุขที่สุดในชีวิตอีกด้วยก่อนจะคุกเข่าขอร้องให้เขาปล่อยเธอกับพระเอกกลับไปทำให้ซุนตั๋วโกรธมากก่อนจะว่าในเมื่อพวกเขาอยากกลับไปและรื้อคดีพ่อของพระเอกขึ้นมาใหม่ก็คงต้องทนรับคำนินทาจากชาวบ้านต่อไปพระเอกจึงสัญญาว่าเขาจะไม่ทำให้นางเอกเดือดร้อนไปด้วยแน่นอนจากนั้นทั้งสองก็จูงมือกันเดินออกไปเมื่อกลับไปถึงจวนนายน้อยลูกก็แวะมาหานางเอกที่ตอนนี้เขานับถือเธอเสมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งไปแล้วเพราะอยากให้เธอช่วยเขาได้เจอกับเสียวสักหน่อยเพราะตั้งแต่ได้เจอหน้ากันครั้งก่อนเขาก็เอาแต่เฝ้าคำนึงคิดถึงนางตลอดจนเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจอย่างเดียวไม่ไหวแล้วจึงอยากไปสารภาพความในใจให้นางรู้จึงมาขอคำแนะนำคำปรึกษาจากนางเอกเธอจึงบอกกับเขาไปว่าเซียวทำงานอยู่ในวังเป็นคนของฮงเฮาถ้าเขาอยากเจอก็ต้องเข้าไปในวังหานางเองทำให้นายน้อยลู่รีบตรงดิ่งเข้าไปในวังทันทีโดยใช้ป้ายคำสั่งเข้าออกที่ซุนตั๋วมอบให้เปิดทางเข้าไปแต่ไม่รู้ว่าวังหลังที่เซียวอยู่นั้นอยู่ตรงไหนเขาจึงเดินลงไปทั่วจนเผลอเดินเข้าไปในคุกลับและได้เจอกับชายใส่หน้ากากที่ถูกขังเอาไว้ในนั้นทำให้เขาตกใจมากจึงรีบวิ่งหนีออกไปทันทีและหาทางไปวังหลังจนได้ในที่สุดแต่เพราะดึกมากแล้วเขาจึงไม่กล้าบุกเข้าไปหาเซียวถึงในห้องและเลือกนั่งรอเธออยู่ด้านหน้าจนเผลอหลับไปจนถึงเช้าเมื่อเซียวเดินผ่านมาในตอนเช้านางจึงมอบผ้าคลุมให้กับเขาเพราะเห็นเขานั่งหนาวสั่นอยู่ทำให้นายน้อยลู่ตื่นจึงรีบเรียกนางเอาไว้นางจึงถามเขาว่าทำไมถึงได้มานอนหนาวสั่นอยู่ที่นี่นายน้อยลู่จึงรวบรวมของกลารทั้งหมดที่เขามีสารภาพออกไปว่าเขามาที่นี่ก็เพราะนาง
เพราะเขาตกหลุมรักนางตั้งแต่แรกเจอและไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเขาจึงอยากสารภาพความในใจที่มีต่อนางให้รู้เพื่อที่เขาจะได้ไม่เสียใจเซียวเซียวจึงยิ้มตอบเขาพร้อมขอบคุณที่เขาชื่นชมชอบเธอหากมีวาสนาต่อกันก็คงได้พบกันอีกก่อนจะเดินจากไปทำให้นายน้อยลูกปลื้มใจมากที่นางไม่ได้รังเกียจเขาจากนั้นนายน้อยลูกก็รีบไปหานางเอกที่จวนแม่ทัพทันทีเพื่อไปบอกลาเธอกลับไปเตรียมงานชุมนุม9ราชวังที่จะมาถึงจึงอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยที่สำคัญเขาก็ได้เจอแม่นางเสียวเซียวและบอกความในใจกับนางไปแล้วด้วยก่อนจะเล่าเรื่องที่เขาไปเจอมาเมื่อคืนให้เธอฟังรวมทั้งชายใส่หน้ากากด้วยเมื่อพระเอกได้ยินจึงให้นายน้อยลูกพาเขาไปดูชายที่ว่าเพราะสงสัยว่าจะเป็นพ่อของตนเพราะก่อนหน้านี้เขาสืบข่าวจากบัณฑิตคนหนึ่งมาได้ว่าเมื่อ16 ปีก่อนพ่อของเขาหลังจากเข้าไปพบฮ่องเต้ก็ไม่ได้ออกจากวังอีกเลยจึงคิดว่าเขาอาจจะถูกจับเอาไว้แน่จากนั้นทุกคนก็แอบเข้าไปวังหลวงด้วยกันเพื่อไปยังคุกลับที่นายน้อยลูกเจอเมื่อคืนพระเอกจึงให้เขาเป็นเหยื่อล่อหลอกทหารเวรยามให้ไปที่อื่นให้ก่อนจะแอบเข้าไปข้างในเมื่อพระเอกได้เห็นหน้าชายใส่หน้ากากเขาก็จำได้ทันทีว่าคือพ่อของตนทำให้ทั้งสองคนพ่อลูกเมื่อได้เจอกันจึงดีใจมากจากนั้นเฉาเจียวก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้พระเอกกับนางเอกฟังเมื่อ20 กว่าปีก่อนที่พวกเขาทะลุมิติมานั้นต่างคนต่างตกไปอยู่กันคนละช่วงเวลาซึ่งเสี่ยวลิ่วนั้นอายุมากกว่าใครเพื่อนแต่เพราะเขาเป็นคนฉลาดชอบประดิษฐ์สิ่งของทำให้ถึงแม้จะมาอยู่ในยุคโบราณก็ยังสามารถทำการค้าขายได้จนทำให้ตระกูลร่ำรวยที่สำคัญยังเป็นคนออกแบบคิดค้นผลิตปืนไฟขึ้นมาอีกด้วยอีกทั้งยังได้มอบให้กับซุนตั๋วพกติดตัวไว้ใช้งานอีกเพราะเห็นว่าอยู่ในวังเต็มไปด้วยอันตรายส่วนซุนตั๋วเขาทะลุมิติมาก็โผล่ที่ตำหนักบูรพาและมีโอกาสได้รู้จักกับรัชทายาทอีกทั้งยังได้ช่วยเขากำจัดศัตรูเพื่อขึ้นครองบัลลังก์อีกแต่พอทำภารกิจเสร็จรัชทายาทกลับต้องการกำจัดเขาทิ้งเขาจึงชิงลงมือก่อนและขึ้นเป็นฮ่องเต้นับแต่นั้นมาและคนสุดท้ายเฉาเจียวพ่อของพระเอกความจริงแล้วเขาไม่ใช่พ่อตัวจริงแต่มาสวมรอยแทนเพราะตอนทะลุมิติมานั้นเขาได้ไปโผล่ที่ชายแดนกำลังเกิดการสู้รบกันอยู่โชคดีที่แม่ทัพไต้พ่อของพระเอกได้ช่วยเอาไว้จึงรอดมาได้นับแต่นั้นเขาก็ติดตามแม่ทัพมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งแม่ทัพได้รับบาดเจ็บสาหัสทุกคนกลัวว่าศัตรูจะฉวยโอกาสจึงให้เขาสวมรอยแทนโดยใส่หน้ากากออกรบและนับแต่วันนั้นเขาก็ไม่เคยได้ถอดมันอีกเลยเพื่อปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ว่าแม่ทัพตัวจริงไม่ได้อยู่แล้วก่อนจะขอโทษพระเอกที่เขาเป็นพ่อบุญธรรมที่ไม่ดีพอที่ทำให้เขาต้องลำบากมาหลายปีแต่พระเอกก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเพราะช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเขาก็ทำหน้าที่พ่อได้ดีตลอดก่อนจะถามเรื่องเมื่อ16 ปีก่อนว่าความจริงแล้วมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ชาวเจียวจึงเล่าให้ฟังว่า3 เดือนก่อนที่เขาจะถูกจับเอาไว้มีข่าวลือเรื่องผู้หญิงหายตัวไปและเสียชีวิตหลายรายซึ่งทุกคนล้วนหน้าเหมือนนางเอกหมดเขาจึงได้ปรึกษากับเสี่ยวลิ่วเรื่องนี้และคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของซุนตั๋วเพราะเขามักให้ขันทีประจำตัวนำภาพวาดของนางเอกออกตามหาเธอไปทั่วหากหน้าคล้ายแต่ไม่ใช่เธอตัวจริงเขาก็ปลิดชีพทิ้งทำให้เฉาเจียวอยู่เฉยไม่ได้จึงจะไปถามซุนตั๋วด้วยตนเองแม้เสี่ยวลิ่วจะพยายามห้ามเอาไว้เพราะซุนตั๋วกำลังหลงใหลในอำนาจอยู่นั้นก็ไม่เป็นผลและเมื่อเขารู้ความจริงและจะขัดขวางสิ่งที่ซุนตั๋วทำก็ถูกจับขังเอาไว้นับแต่นั้นมาไม่พอยังถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดอีกจากนั้นเขาก็บอกกับนางเอกว่าเสี่ยวลิ่วเคยบอกว่าหากหนึ่งในพวกเขาที่ทะลุมิติมาสามารถกลับไปได้ทุกคนก็จะได้กลับไปด้วยกันหมดก่อนจะบอกให้ทั้ง2 คนรีบไปหาเสี่ยวลิ่วเพื่อหาคำตอบนางเอกจึงบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้วเธอเห็นกับตาตัวเองเลยแต่เธอจะไปที่บ้านของเขาอีกครั้งเพื่อเขาจะทิ้งเบาะแสอะไรเอาไว้ให้จะได้ยินเสียงทหารเอะอะอยู่ด้านนอกชาวเจียงจึงให้ทุกคนรีบหนีไปแล้วไปที่บ้านตระกูลลู่หลีเพื่อหาวิธีกลับไปยังยุคปัจจุบันให้ได้พระเอกกับนางเอกจึงมุ่งหน้าไปที่ตระกูลลู่หลีทันทีซึ่งงานชุมนุม9ราชวังกำลังเริ่มขึ้นพอดีเขาจึงได้เข้าร่วมด้วยซึ่งด่านแรกเป็นการประลองการต่อสู้โดยให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันเลือกอาวุธได้1 อย่างที่ตระกูลลู่ประดิษฐ์ขึ้นมาพระเอกจึงเลือกปืนไฟแต่เขากลับใช้ไม่เป็นนางเอกจึงร้องบอกวิธีใช้งานให้จนเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ทำให้น้อยๆลูกกับผู้อาวุโสต่างตกตะลึงมากเพราะไม่เคยมีใครสามารถใช้งานมันได้มาก่อนเพราะปู่ของเขาไม่ได้บอกวิธีเอาไว้เว้นแต่คนของซุนตั๋วช่วงพักครึ่งระหว่างประลองน้อยๆลูกก็ได้นำน้ำชาและขนมแวะมาให้นางเอกที่ห้องเธอจึงได้โอกาสทำถึงห้องทำงานของเสี่ยวลู่เพื่อตามหาเบาะแสเพื่อเขาจะทิ้งอะไรไว้ให้บ้างนายน้อยลู่จึงแอบพาเธอเข้าไปในห้องนั้นแลกกับให้นางเอกช่วยพูดถึงเขาให้เสี่ยวๆฟังให้มากๆเพื่อที่เธอจะได้ชอบเขาบ้างแต่เมื่อไปถึงกับมีคนบุกรุกหรือข้าวของในห้องนั้นก่อนแล้วทำให้นายน้อยลู่ร้อนใจมากจึงรีบไปรายงานเรื่องนี้ให้ผู้อาวุโสประจำตระกูลรู้ทันที
นางเอกจึงไม่ได้เบาะแสอะไรติดตัวมาเมื่อกลับไปถึงบ้านเธอจึงบอกกับพระเอกว่าหากงานชุมนุม9ราชวังจบลงหวังว่าเรื่องทุกอย่างจะคลี่คลายจากนั้นก็เล่าที่มาของเธอกับเพื่อนๆทุกคนที่ทะลุมิติมาที่นี่ให้เขาฟังซึ่งเขาก็รับฟังอย่างตั้งใจและไม่ได้ตกใจอะไรก่อนจะถามกับเธอว่าหลังผ่านงานชุมนุมไปแล้วเธอก็คงกลับไปยังโลกของเธอใช่ไหมทำให้นางเอกเงียบไปพระเอกจึงเดินเข้าไปหาเธอพร้อมบอกว่าไม่ว่าจะเหลือเวลาอีกแค่ไหนแต่เขาก็จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอจากนั้นทั้งสองคนก็จูบกันอย่างดูดดื่มและร่วมเตียงเคียงหมอนเป็นสามีภรรยากันอย่างแท้จริงเช้าวันต่อมาเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาพระเอกก็ออกไปร่วมงานชุมนุมก่อนแล้วเพราะไม่อยากปลุกเธอที่หลับอยู่ให้ไปด้วยซึ่งในวันนี้เป็นด่านที่2ตอบคำถามปริศนาซึ่งคนที่ตอบได้คือพระเอกและองค์ชายถูเฟยทั้งสองคนจึงได้ผ่านเข้ารอบไปยังด่านสุดท้ายด้วยกันซึ่งด่านสุดท้ายต้องเข้าไปในถ้ำที่เก็บคัมภีร์ธงเทียนเอาไว้นางเอกจึงขอเข้าไปด้วยนายน้อยลูกจึงรู้สึกเป็นห่วงจึงตามไปด้วยอีกคนเมื่อเข้าไปถึงด้านในทุกคนก็ได้เจอกับแท่นคัมภีร์พระเอกจึงเดินเข้าไปหยิบมันมาดูซึ่งคัมภีร์ที่ว่านั้นความจริงแล้วเป็นเพียงจดหมายฉบับหนึ่งที่เสี่ยวลู่เขียนฝากเอาไว้ให้นางเอกเท่านั้นซึ่งบอกวิธีที่กลับไปยังโลกปัจจุบันเอาไว้จากนั้นองค์ชายถูเฟยก็หยิบปืนออกมาพร้อมขู่ให้พระเอกมอบจดหมายฉบับนั้นให้กับเขาก่อนจะถอดหน้ากากออกซึ่งเขาคือซุนตั๋วที่ปลอมตัวมาและสั่งให้นายน้อยลูกไปเอาจดหมายมาพร้อมอ่านให้เขาฟังด้วยซึ่งเนื้อความในจดหมายได้เขียนเอาไว้ว่าหากจะกลับไปโลกยุคปัจจุบันจะต้องทำในคืนเดือนเพ็ญพร้อมถือตาแม่ทัพเอาไว้ในมือและมีเพียงคนเดียวที่ทำได้ก็คือนางเอกเท่านั้นเพราะเธอคือคนที่พาทุกคนทะลุมิติมาที่นี่จึงต้องเป็นคนพากลับไปนางเอกจึงขอให้ซุนตั๋วใจเย็นๆพร้อมรับปากว่าเธอจะพาเขากลับไปด้วยแน่นอนแต่เขาปฏิเสธเพราะอยู่ที่นี่เขาเป็นถึงฮ่องเต้มีอำนาจมากมายจึงไม่อยากกลับไปเป็นเพียงนักศึกษาอีกแล้วก่อนจะขู่ให้พระเอกมอบตาแม่ทัพที่เหลือเพียงอันเดียวให้กับเขาไม่อย่างนั้นจะไม่มีใครรอดออกไปสักคนพระเอกจึงยอมยกมันให้แต่โดยดีเมื่อนางเอกเห็นดังนั้นเธอจึงถามความจริงทุกอย่างจากซุนตั๋วว่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นฝีมือของเขาใช่ไหมซึ่งเขาก็ยอมรับเพราะเขานั้นแอบชอบเธอมาตลอดเมื่อมาถึงที่นี่จึงพยายามชิงอำนาจมาเป็นของตนทันทีหลังจากนั้นก็ตามหานางเอกเพื่อจะพาเธอมาอยู่ข้างกายแต่ผู้หญิงที่หามาได้แม้จะหน้าเหมือนเธอแต่ก็ไม่ใช่เธอตัวจริงสักคนด้วยความโมโหเขาจึงกำจัดทุกคนทิ้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เจอนางเอกตัวจริงทำให้นางเอกได้ฟังก็ช็อกมากเพราะไม่เชื่อว่าซุนตั๋วเพื่อนที่เธอรักและไว้ใจจะชั่วร้ายอำมหิตได้ถึงเพียงนี้ไม่พอเขายังกำจัดเสี่ยวลิ่วและเฉาเจียงเพื่อนในกลุ่มอีกด้วยเพื่อที่จะได้ไม่มีใครขัดขวางตนนางเอกจึงถามว่าแล้วเขาจะฆ่าเธอด้วยหรือไม่เพื่อที่จะได้หมดเสี้ยนน้ำไปอีกคนซุนตั๋วจึงรีบปฏิเสธพร้อมให้โอกาสเธออีกครั้งหากเธอเลือกที่จะอยู่กับเขาเขาจะไม่ทำร้ายใครอีกแต่หากเธอปฏิเสธเขาจะกำจัดทุกคนที่เธอห่วงใยทิ้งซะพร้อมให้เวลาเธอคิดก่อนจะออกไปหลังจากซุนตั๋วกลับไปแล้วทุกคนก็ไปปรึกษาหารือวางแผนเพื่อจะจัดการเขาฮองเต้ตัวปลอมทันทีเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองแต่พ่อซุนตั๋ววางกำลังปกป้องเอาไว้อย่างแน่นหนาทำให้พวกเขายากที่จะเข้าใกล้ได้พระเอกจึงต้องขอความช่วยเหลือจากเซียวบุตรสาวของโม่ไทเวยเพื่อให้ช่วยสับเปลี่ยนเวรยามให้ทำให้พระเอกกับนางเอกถึงสามารถเข้าไปในห้องส่วนตัวของซุนตั๋วได้จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กันแต่พระเอกก็สามารถเอาชนะทหารลับของซุนตั๋วได้จึงถูกเขาโปรยเกสรดอกไม้ใส่ซึ่งซุนตั๋วนั้นรู้มานานแล้วว่าพระเอกแพ้ละอองเกสรจึงแอบปล่อยละอองออกมาตลอดเพื่อเลี้ยงให้เขาเจ็บป่วยเรื้อรังมาเรื่อยๆเมื่อพระเอกพาทาเขาก็หยิบตาแม่ทัพออกมาพร้อมจะทำลายมันทิ้งเพื่อจบเรื่องทุกอย่างและจะไม่มีใครได้กลับไปจุดเริ่มต้นใหม่อีกทำให้พระเอกฮึดสู้ขึ้นมาและชิงตาแม่ทัพมาได้ซุนตั๋วจึงยิงเขาทันทีและหัวเราะสะใจนางเอกจึงหยิบปืนที่ตกอยู่ข้างๆทหารลับของเขาที่พระเอกเพิ่งจัดการไปขึ้นมายิงใส่เขาเช่นกันจากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปหาพระเอกทำให้ซุนตั๋วสิ้นใจไปอย่างอนาถพร้อมกับความผิดหวังที่แม้แต่ช่วงสุดท้ายของชีวิตเธอก็ไม่เหลียวแลพระเอกจึงมอบตาแม่ทัพให้กับนางเอกไปพร้อมบอกให้เธอกลับบ้านและใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าได้เสียใจเรื่องเขาเลยเพราะเขาเต็มใจที่จะทำเพื่อเธอจากนั้นเขาก็จากไปทำให้นางเอกเสียใจมากเธอจึงใช้ตาแม่ทัพกลับไปยังโลกปัจจุบันซึ่งช่วงเวลาที่เธอกลับมานั้นเธอกำลังนอนเล่นอยู่กลางสนามกับเพื่อนๆทั้ง3พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเธอจึงกลับเข้าไปในสุสานของแม่ทัพที่เพิ่งถูกค้นพบอีกรอบและเข้าไปทำความสะอาดวัตถุโบราณชิ้นต่างๆจนได้เจอกับตาแม่ทัพอีกเธอจึงหยิบมันขึ้นมามันจึงพาเธอทะลุมิติกลับไปยังยุคโบราณอีกครั้งซึ่งครั้งนี้เธอมาแค่คนเดียวและในตอนนี้แคว้นอู่ก็สงบสุขดีนายน้อยลูกกับแม่นางเสียวก็ได้แต่งงานกันแล้วแต่ทุกคนกลับจำเธอไม่ได้ร
รวมทั้งพระเอกด้วยแถมเขายังเดินผ่านเธอไปเหมือนคนไม่รู้จักกันอีกทำให้เธอรู้สึกเศร้าใจมากแต่ก็ยังดีที่เขายังมีชีวิตอยู่ก่อนเขาจะตะโกนเรียกเธอเอาไว้แม่นางโปรดหยุดก่อนเธอจึงหันกลับมามองเขาและยิ้มให้อย่างอ่อนโยนจบบริบูรณ์